ปั่นเจ้าสาวแล้วเปิดเพลงเอาละพี่น้องเครือญาติไฟเจ้าบ่าวนะครับทั้งไฟเจ้าสาวก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะครับ
นั่งบนต้นนั่งครับผู้เฒ่าผู้